นิทานเรื่องซีรีนกับหมาป่าเจ้าเล่ห์ในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ข้างป่าลึกมีสาวน้อยชื่อซีรีนที่รักธรรมชาติและสัตว์ป่าวันหนึ่งขณะที่เธอเดินเล่นในป่าเธอได้พบกับหมาป่าที่ชื่อริกบอกซีรีนว่าเขาถูกพลัดหลงจากครอบครัวและต้องการความช่วยเหลือเพื่อหาทางกลับบ้านซีรีนตัดสินใจช่วยเขาโดยไม่รู้ว่าริกกำลังคิดหลอกลวงเธอพวกเขาเดินทางผ่านป่าโดยซีรีนช่วยริกแก้ปัญหาต่างๆที่พบเจอแต่เมื่อพวกเขาใกล้ถึงจุดหมายริกเผยความจริงว่าเขาไม่ได้หลงทางแต่อย่างใดและทั้งหมดนี้เป็นเพียงแผนการของเขาเพื่อทดสอบซีรีนรู้สึกโกรธและผิดหวังแต่เธอกล่าวเตือนริกว่าการใช้เล่ห์เหลี่ยมกับผู้อื่นไม่ใช่สิ่งที่ดีความไว้วางใจและความจริงใจมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใดริกที่รู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเองขอโทษซีรีนและสัญญาว่าจะไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกับใครอีกเขาเรียนรู้ว่าการมีเพื่อนที่จริงใจนั้นมีค่ามากกว่าการหลอกลวงเพื่อได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการซีรีนกลับบ้านด้วยความสุขที่ได้ช่วยเหลือแม้กระทั่งสัตว์ที่มีความคิดไม่ดีกับตนเองนิทานนี้สอนให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการใช้ความจริงใจและความไว้วางใจในการสร้างมิตรภาพที่แท้จริง